สถานีปากคลองที่สถานีปากคลองและทางมีความมาลงที่สถานีปากคลองมาแล้วจากตัวรถโดยต่อที่กองกำลังของท่านที่รับผิดชอบมาลงให้ถูกต้องทุกท่านนะครับ